ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมามวลมนุษยชาติได้ทอดสายตาออกไปในห้วงจักรวาลผ่านดวงตาจักรกลอันทรงพลังไม่ว่าจะเป็นกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลหรือผู้มาใหม่อย่างเจมส์เว็บนวัตกรรมเหล่านี้คือสะพานเชื่อมที่พาเราไปสัมผัสและทำความเข้าใจเพียงเศษเสี้ยวอันน้อยนิดของห้วงอวกาศทั้งหมดทว่าเหล่านักดาราศาสตร์ต่างตระหนักดีว่าสิ่งที่เห็นเป็นเพียงการลอบมองเอกภพผ่านรูกุญแจบานเล็กๆเท่านั้นเพราะยังคงมีปริศนาอันดำมืดและยิ่งใหญ่ที่สุดซุกซ่อนอยู่นอกกรอบสายตารอคอยเครื่องมือที่ทรงอานุภาพพอมาเปิดเผยความจริงให้กระจ่างชัดคลิปนี้อับดุลฮิทูบจะพาทุกคนไปพบกับกล้องโทรทัศน์อวกาศแนนซี่เกรซโรมันสุดยอดดวงตาใหม่จากนาซาที่เกิดมาเพื่อมองจักรวาลให้กว้างไกลที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมาและนี่คือเทคโนโลยีที่จะพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ดาราศาสตร์ไปตลอดกาลครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับกล้องโทรทัศน์อวกาศแนนซี่เกรซโรมันกำลังจะกลายเป็นจักรกลล้ำยุคที่บันทึกภาพทิวทัศน์มหึมาของห้วงจักรวาลได้คมชัดระดับ 4K ในการลั่นชัตเตอร์เพียงครั้งเดียวหัวใจของเทคโนโลยีอันน่าทึ่งนี้ซ่อนอยู่ในระบบรับภาพ Wide Field Instrument แผงเซ็นเซอร์ขนาดยักษ์ที่มีความละเอียดสูงทะลุ300ล้านพิกเซลซึ่งสร้างมาเพื่อปฏิวัติแนวคิดการสำรวจอวกาศยุคใหม่Wide Field Instrument ช่วยให้กล้องโทรทัศน์อวกาศ Nancy Grace Roman มีขอบเขตการมองเห็นที่กว้างขวางกว่ากล้อง Hubble ถึง100เท่าทำให้หากกล้อง Hubble ต้องใช้เวลาสำรวจพื้นฟ้าส่วนหนึ่งนานถึง100ปีกล้อง Nancy Grace Roman นั้นจะสามารถปิดภารกิจเดียวกันนั้นได้ในเวลาเพียงแค่1ปีเท่านั้นความสามารถในการกวาดสายตามองจักรวาลแบบกว้างขวางขนาดนี้จะพลิกกระบวนทัศน์ทางดาราศาสตร์จากเดิมที่ทำได้แค่ส่องตรวจดวงดาวหรือกาแล็กซี่แบบเจาะจงทีละดวงเปลี่ยนเป็นการทำสัมมโนประชากรของกาแล็กซี่หลายพันล้านแห่งพร้อมๆกันได้ในคราวเดียวตลอดช่วงเวลาปฏิบัติภารกิจกล้อง Nancy Grace Roman จะสร้างแผนที่โครงสร้างใยแมงมุมจักรวาลหรือ Cosmic Web เพื่อเผยภาพการกระจายตัวของสสารในระดับมหึมามันจะคอยบันทึกภาพกาแล็กซี่นับพันล้านแห่งหลุมดำจำนวนมากและมวลหมู่ดวงดาวอีกนับหมื่นล้านดวงก่อเกิดเป็นคลังข้อมูลทางดาราศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาซึ่งจะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์มองเห็นปฏิสัมพันธ์ของกระจุกกาแล็กซี่ตลอดจนแกะรอยวิวัฒนาการของเอกภพตั้งแต่ยุคปฐมกาลไล่เรียงมาจนถึงปัจจุบันได้อย่างไร้รอยต่อกล้องโทรทัศน์อวกาศ Nancy Grace Roman มีวิธีพิเศษในการค้นหาสิ่งที่ลี้ลับในอวกาศที่เรียกว่าไมโครเลนซิ่งซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่แรงโน้มถ่วงจากวัตถุที่มองไม่เห็นทำหน้าที่เบี่ยงเบนแสงจากดาวฤกษ์ที่อยู่ไกลออกไปทำให้ดาวดวงนั้นดูสว่างวาบขึ้นมาในช่วงเวลาหนึ่งโดยปกติแล้วเราจะตรวจพบหลุมดำได้ก็ต่อเมื่อพวกมันไปรบกวนหรือกลืนกินดาวข้างเคียงจนเกิดการแผ่รังสีหรืออาศัยแรงโน้มถ่วงของมันทำหน้าที่เป็นเลนส์ขยายช่วยรวมแสงจากดาวด้านหลังให้สว่างขึ้นแต่นั่นคือปัญหาใหญ่เพราะหลุมดำส่วนใหญ่นั้นล่องหนและอยู่อย่างโดดเดี่ยวกลางอวกาศนักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าทางช้างเผือกของเราอาจจะมีหลุมดำแบบนี้หลบซ่อนอยู่ถึง100ล้านแห่งซึ่งไม่เคยมีทางมองเห็นมันได้เลยจนถึงตอนนี้กล้อง Nancy Grace Roman จะเข้ามาพลิกโฉมหน้าใหม่โดยการระบุตำแหน่งของหลุมดำเหล่านั้นได้แม่นยำแม้พวกมันจะเร่ร่อนอยู่อย่างโดดเดี่ยวก็ตามหัวใจสำคัญคือการเฝ้าบันทึกภาพพื้นที่เดิมซ้ำๆตลอดระยะเวลา5ปีซึ่งการเก็บข้อมูลต่อเนื่องนี้ช่วยให้เราแยกแยะสัญญาณการบิดเบี้ยวของแสงที่ยาวนานและซับซ้อนของหลุมดำออกจากปรากฏการณ์ที่เกิดจากดาวเคราะห์ทั่วไปได้อย่างชัดเจนอีกทั้งด้วยความละเอียดระดับ300ล้านพิกเซลกล้องจะสามารถตรวจวัดการขยับตำแหน่งของดาวฤกษ์ฉากหลังได้อย่างแม่นยำซึ่งข้อมูลส่วนนี้เองที่ทำให้นักดาราศาสตร์คำนวณมวลของวัตถุที่ผ่านหน้าได้โดยตรงทำให้ระบุได้อย่างเด็ดขาดว่าสิ่งที่เดินทางผ่านไปนั้นคือหลุมดำไม่ใช่ดาวฤกษ์ปกติทั่วไป
ย้อนเวลากลับไปในปี 1998 วงการดาราศาสตร์ต้องสั่นสะเทือนครั้งใหญ่เมื่อมีการค้นพบว่าเอกภพของเราไม่เคยหยุดขยายตัวเลยนับตั้งแต่เกิดการระเบิดบิ๊กแบงอีกทั้งอัตราการขยายตัวนั้นกำลังเร่งความเร็วขึ้นอย่างเป็นปริศนาซึ่งขัดต่อกฎแรงโน้มถ่วงของทั้งนิวตันและไอน์สไตน์ที่ระบุว่ามวลสารทั้งหมดในจักรวาลควรต้องดึงดูดกันเองและส่งผลให้การขยายตัวนั้นช้าลงทว่าความจริงกลับตรงกันข้ามเพราะมีพลังงานปริศนาที่ไร้รูปตัวตนสัมผัสไม่ได้แอบซ่อนอยู่ในทุกอนูความว่างเปล่าของอวกาศทำหน้าที่คล้ายแรงผลักต้านแรงโน้มถ่วงดันให้กาแล็กซีต่างๆเคลื่อนที่จากกันด้วยความเร็วที่ทวีคูณนักวิทยาศาสตร์ขนานนามสิ่งนี้ว่าพลังงานมืดหรือ Dark Energy ซึ่งยึดครองพื้นที่ไปมากถึง68%ของจักรวาลทั้งหมดกล้องโทรทัศน์อวกาศแนนซี่เกรซโรมันถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาตินั่นคือการไขปริศนาอันลึกลับของพลังงานมืดนี้โดยจะใช้3วิธีการหลักทางฟิสิกส์ดาราศาสตร์มาประสานร่วมกันเพื่อรังวัดโครงสร้างเอกภพข้อแรกคือการสำรวจซูเปอร์โนวาชนิด 1A ซึ่งเปรียบดั่งเทียนมาตรฐานของจักรวาลเพื่อคำนวณระยะทางและอัตราการขยายตัวของอวกาศในแต่ละยุคสมัยอย่างเที่ยงตรง2คือกล้องจะทำการสแกนท้องฟ้าเพื่อสร้างแผนที่3มิติของกาแล็กซีนับพันล้านแห่งเพื่อค้นหาร่องรอยของคลื่นความหนาแน่นซึ่งเป็นแรงสั่นสะเทือนทางฟิสิกส์ที่เกิดขึ้นในยุคปฐมกาลหลังบิ๊กแบงคลื่นเหล่านี้ทิ้งระยะห่างระหว่างกาแล็กซีเอาไว้ในสัดส่วนที่แน่นอนจนถูกเรียกว่าเป็นไม้บรรทัดมาตรฐานของจักรวาลซึ่งเป็นแรงสั่นสะเทือนทางฟิสิกส์ที่เกิดขึ้นในยุคปฐมกาลหลังบิ๊กแบงคลื่นเหล่านี้ทิ้งระยะห่างระหว่างกาแล็กซีเอาไว้ในสัดส่วนที่แน่นอนจนถูกเรียกว่าเป็นไม้บรรทัดมาตรฐานของจักรวาลและ3กล้องจะสังเกตการแสงจากกาแล็กซีพื้นหลังที่อยู่ไกลแสนไกลซึ่งในระหว่างที่แสงเดินทางมาถึงกล้องแสงนั้นจะถูกแรงโน้มถ่วงจากสสารมืดที่ลอยอยู่ด้านหน้าบิดเบือนเส้นทางจนภาพกาแล็กซีเบื้องหลังเบี้ยวไปเล็กน้อยปรากฏการณ์นี้ช่วยให้นักดาราศาสตร์สามารถคำนวณและลากเส้นทำแผนที่การกระจายตัวของสสารมืดซึ่งเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าควบคู่ไปกับการวิเคราะห์ว่าพลังงานมืดส่งแรงต้านและส่งผลกระทบต่อการรวมตัวของสสารมืดเหล่านี้อย่างไรในแต่ละช่วงเวลาของประวัติศาสตร์จักรวาลแม้ว่ากล้องโทรทัศน์แนนซี่เกรซโรมันจะเป็นดวงตาคู่ใหม่แห่งการสำรวจเอกภพของ NASAทว่าจุดเริ่มต้นของมันไม่ได้เกิดจากห้องแลบสีขาวหากแต่เริ่มต้นขึ้นในโกดังลับของสำนักงานลาดตระเวนแห่งชาติสหรัฐหรือ NRO ซึ่งเป็นหน่วยงานข่าวกรองผู้อยู่เบื้องหลังการสร้างดาวเทียมสอดแนมโดยในปี 2012 ทาง NRO นั้นได้สร้างโครงสร้างและกระจกเงาขนาด 2.4 เมตรไว้ถึง 2 ชุดเพื่อใช้เป็นดาวเทียมจารกรรมทางทหารคอยส่องดูเป้าหมายบนพื้นโลกแต่เนื่องจากโครงการถูกยกเลิก NASA จึงได้มรดกทางวิศวกรรมชิ้นเอกนี้มาพัฒนาต่อเพื่อภารกิจอวกาศจากแผงกระจกที่เคยถูกสร้างมาเพื่อหันหน้ามองลงพื้นดินเพื่อจับตาดูมนุษย์ด้วยกันเอง NASA ได้ทำการพลิกสลับด้านมันให้แหงนหน้าขึ้นสู่ความมืดมิดของห้วงอวกาศลึกเพื่อค้นหาความลับของเอกภพแทนยิ่งไปกว่านั้นโครงการนี้เคยใช้รหัสชื่อว่า WFIRST หรือ Wide Field Infrared Survey Telescope แต่ก็ได้ถูกเปลี่ยนชื่อใหม่เพื่อสดุดีแก่ดร. แนนซี่เกรซโรมันสตรีผู้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายดาราศาสตร์คนแรกของ NASA ท่ามกลางยุคกลางศตวรรษที่ 20 ที่แวดวงวิทยาศาสตร์ถูกครอบงำโดยเพศชายโดยเธอยังเป็นผู้อยู่เบื้องหลังและร่วมผลักดันให้เกิดโครงการกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลจนได้รับสมญานามว่ามารดาแห่งฮับเบิล